กรุงเทพเมื่อแห่งความทันสมัยที่เต็มไปด้วยอดีตที่คนส่วนใหญ่ลืมไปหมดแล้วศพทารก 2,200 ร่างที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ในโกดังวัดสุสานผีดุที่เคยเป็นที่พักพิงของศพนับแสนประตูผีที่เราเคยได้ยินกันจริงๆแล้วเคยมีอยู่จริงในกรุงเทพเสาชิงช้าหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพมีเบื้องหลังที่คุณอาจจะไม่รู้และแม่นาคตำนานที่ทุกคนรู้จักจริงๆแล้วมีจริงหรือไม่แล้วทำไมถึงมีศาลอยู่ที่นี่เขาบอกว่าตอนมีคนอื่นเคยมาถ่ายใช่ไหมฮะแล้วไม่ได้ขอหรือขอไม่รู้ครับฟุตเทจหายหมดนะครับอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราคงขอดีๆเพราะว่าฟุตเทจหายผมร้องไห้อยู่เหมือนกันแล้ววันนี้ครับเราจะเปิดประตูสู่อดีตเพื่อให้เราได้รู้จักกรุงเทพในแบบที่ยังไม่เคยเห็นที่นี่ไม่ใช่แค่เมืองหลวงแต่เป็นเมืองแห่งตำนานเราจะย้อนเวลากลับไปยังกรุงเทพที่คุณอาจจะมองที่นี่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปสวัสดีครับทุกคนนะฮะขอต้อนรับสู่ Go and Go นะครับวันนี้เราก็จะไปในเขาเรียกว่าพื้นที่ที่ทุกคนรู้จักกันดีครับนั่นคือกรุงเทพมหานครครับแต่ว่าหลายคนจะไม่รู้นะครับว่าในกรุงเทพเนี่ยครับมันมีหลายๆสถานที่ที่เราอาจจะขับผ่านทุกวันแต่ไม่รู้ว่าสถานที่เหล่านั้นมีตำนานเบื้องหลังซ่อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปทั้งหมด5ตำนานในกรุงเทพที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามีอยู่ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปครับและตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลยถึงแล้วนะครับนี่เราอยู่ย่านพระโขนงนะฮะก็จริงๆก็ถือว่าเป็นในตัวเมืองเลยหลายๆคนเคยได้ยินตำนานของแม่นาคพระโขนงอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าในสื่อนะครับภาพยนตร์ของไทยเองนี่คือมีหนังเกี่ยวกับแม่นาคหลายเรื่องเลยนะครับเยอะมากนะครับจริงๆแล้วนะครับมันมีสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องอยู่จริงนะครับแล้วในเรื่องเล่าทั้งหมดเนี่ยครับมันก็มีทั้งเรื่องที่เขาว่ากันว่าหมายความว่าอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้และเรื่องที่บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้มีจริงแต่อาจจะไม่ได้จริงทั้งหมด 100% เพราะฉะนั้นทุกคนวันนี้ทุกคนไปฟังตำนานของแม่นาคก่อนไปสถานที่แรกที่เรามากันครับที่นี่คือวัดมหาบุตรหรือคนมักจะเรียกกันว่าวัดแม่นาคพระโขนงผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยครับคุ้นเคยกับตำนานของแม่นาคกันอยู่แล้วแหละเธอคือหญิงสาวที่ตายทั้งกลมและไม่ยอมไปไหนเพราะเฝ้ารอสามีกลับมาจากสงครามสิ่งนี้ครับนำมาสู่เหตุการณ์ประหลาดต่างๆในหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านเนี่ยหวาดกลัวแล้วก็เรื่องลือในเรื่องของผีแม่นาคมานับตั้งแต่นั้นนะเรื่องราวของแม่นาคครับถูกนำไปสร้างภาพยนตร์หลายต่อหลายครั้งแต่คำถามคือและวัดนี้เกี่ยวข้องกับแม่นาคยังไงและทำไมถึงมีศาลตั้งอยู่ในวัดด้วยล่ะนั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ยครับเชื่อกันนะครับว่าบริเวณที่ตั้งของศาลแม่นาคนี้เคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อนโดยจุดที่ฝังศพของแม่นาคเอาไว้คือบริเวณใต้ต้นตะเคียนที่อยู่ในศาลครับซึ่งผู้ที่มาพบกับกระดูกของเธอเนี่ยนะครับว่ากันว่าคือพระรูปหนึ่งที่มาปฏิบัติธรรมอยู่แถวนี้และท่านนะครับก็ได้พบกับวิญญาณของแม่นาคที่มาปรากฏตัวให้เห็นและขอให้ท่านปั้นหุ่นของเธอขึ้นมานั่นเองเชื่อว่าหุ่นนั้นนะครับถูกสร้างจากดิน7ป่าช้าผสมกับปูนซึ่งนั่นก็คือรูปปั้นที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ในศาลแห่งนี้นั่นเองครับทุกวันนี้ครับมีผู้คนมากมายเดินทางมาขอพรกับแม่นาคกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภความรักหรือแม้แต่ขอให้ไม่ถูกเกณฑ์ทหารก็มีเพราะหลายคนเชื่อกันว่าแม่นาคจะเข้าใจเพราะเธอเองก็เคยต้องอยู่ลำพังในขณะที่สามีไปรับใช้ชาติเหมือนกันและนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักที่เป็นอมตะมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงตำนานเรื่องเล่าที่ยังไม่ได้มีพิสูจน์หลักฐานได้แบบ 100% แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตำนานนี้เรื่องเล่าเหล่านี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะอันนี้คือสิ่งแรกที่คนที่มาเที่ยวที่นี่เขาจะทำกันก็คือจกพุงแมวนะนี่ก็ทีมงานเราที่มาที่นี่ครับอันนี้เลขาผมเองให้ทำอะไรนะฮะให้ไปไหว้ก่อนค่ะอันนี้ถูกเซตไว้เหรอฮะตัวนี้เซตไว้สีน่ารักมากสีน้ำตาลมอคค่าได้ทางศาลมีของไว้บริการถ้าได้มาแก้บนอ๋อนี่คือของที่ไว้แก้บนนะ
กี้เข้าไปไหว้หน้านาคมาแล้วนะครับต้องบอกว่าคนมาไหว้เยอะมากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะมาขอพรกัน แล้วก็ของเขาเรียกว่าของที่เอาไว้สำหรับในการเขาเรียกว่าอะไรนะแก้บนเยอะมากแปลว่ามีคนมาขออะไรที่นี่แล้วได้เยอะนะฮะเพราะแน่นอนว่าการแก้บนเนี่ยคือต้องขอแล้วได้ก่อนถูกไหมถึงมาแก้แปลว่าน่าสนใจนะครับคนมาขอกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขออะไรบ้างตอนนี้พอดีมีป้ายเขียนอยู่อันนี้มีคนทำป้ายมาถวายเขียนว่าเล่าขานความศรัทธาปาฏิหาริย์สู่เรื่องจริงนะครับเขามีคำถามนี่ฮะถามว่าแม่นาคท่านคือผีใช่ไหมตอบกลับหากแม่นาคท่านคือผีแม่นาคท่านจะคอยช่วยเหลือผู้คนทั้งชาวไทยและต่างประเทศมามากกว่า100 ปีได้หรือไม่อันนี้คือสิ่งที่เขาเขียนอันนี้คือของคนที่แบบรู้สึกว่ามีความศรัทธานะครับอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะใบหน้าของรูปปั้นนะครับในก่อนหน้านี้จะเป็นหน้าประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้เหมือนเขามาทำใหม่ใช่ไหมเหมือนทำให้แบบให้ย่านาคดูแบบดูสวยขึ้นดูสาวขึ้นนะนี่ครับเวลาเราดูเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะหนังแม่นาคเนี่ยฮะก็จะมีการมารอที่ท่าน้ำซึ่งสันนิษฐานว่าถ้าตามเรื่องราวเนี่ยก็คือนี่ครับท่าน้ำก็คือคลองข้างหลังนี้ในสมัยก่อนปลาเยอะมากแล้วปลาตัวอย่างใหญ่ถ้าเป็นขอโชคลาภนะจะใกล้ๆวันหวยออกหรือวันหวยออกแล้วก็ยิ่งดึกคือวันรองคำว่าวันรองสมมติว่าหวยออกวันที่1เนี่ยถ้าเดือนนั้นมี30วันวันที่30เขาจะเปิดถึงเช้าถึงวันหวยออกเลยวันนี้ด้วยป่ะใช่อย่างเงี้ยวันนี้เรียกว่าวันรองค่ะยิ่งดึกคนก็ยิ่งเยอะใช่แล้วคนที่มาขอที่นี่เคยได้มากสุดอย่างเงี้ยรางวัลใหญ่ก็มีนะแต่บางคนเขาก็ไม่ได้เปิดเผยบางคนเขามาแก้บนมีหนังมั่งมีหนังแบบกลางแปลงอย่างเงี้ยบางคนก็มีนางมาลำมาหรือว่าแล้วแต่เขาบนแต่ถ้าใครไม่บนก็คืออะไรก็ได้ที่เขาอยากจะเอามากำนันท่านอะไรก็คือมีคนถูกแหละเขาไม่ได้เปิดเผยครับบางคนก็เปิดบางคนก็ไม่เปิดที่เปิดเผยก็มีอยู่นะดูตัวเลขไหมอย่างตัวเลขเหรอที่ได้มาล้านอะไรอย่างเงี้ยก็ที่แผง6 ล้านที่แล้วผู้หญิงได้แต่30 ล้านเข้ามาครั้งเดียวบางคนก็ไม่ได้มาขอแต่บางคนก็ได้แล้วแต่ก็จะมีคนมาขอแล้วก็ได้เหมือนกันใช่แล้วก็ช่วงเกณฑ์ทหารเด็กหนุ่มอายุเท่าไหร่ที่ต้องมาเกณฑ์ทหารเขาก็จะมาบนไว้ส่วนมากไปแล้วก็ได้ใบดำแต่มีอยู่รายหนึ่งนะหุ่นเขาดีมากแล้วหลังเขาจับได้ใบแดงเขามาเล่าให้ป้าฟังป้าบอกลักษณะคือดีย่านาคอาจจะว่าเธออยู่อาชีพนี้แล้วรุ่งเรืองก็เลยได้ใบแดงพอฟังเราแนะนำเขาก็โอเคนะใช่เพราะว่าลักษณะเขาดีพี่ว่าถ้าเขาอยู่ในหน้าที่การงานเกี่ยวกับทหารนะเขาจะต้องแบบต้องได้ดีอะไรใช่บุคลิกเขาดีแต่ส่วนมากจะได้ใบดำเขาเล่าเรื่องหนึ่งว่าก่อนผมถ่ายเนี่ยเขาบอกว่าให้ขออนุญาตหมายถึงว่านอกจากขออนุญาตสถานที่แล้วนะครับขออนุญาตย่านาคด้วยขอดีๆเพราะว่าเขาบอกว่าตอนมีคนอื่นเคยมาถ่ายใช่ไหมฮะแล้วไม่ได้ขอหรือขอไงไม่รู้ครับพุทธเทศหายหมดนะครับอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราคงขอดีๆเพราะว่าพุทธเทศหายผมร้องไห้อยู่เหมือนกันเรียบร้อยครับจบด้วยการที่ทุกคนซื้อหวยครับไหว้เสร็จเดี๋ยวมาดูกันนะก่อนเทปออนน่าจะรู้ผลนะครับเดี๋ยวว่ากันและนี่คือตำนานที่2นะครับของกรุงเทพมหานครนะนี่คือเรื่องราวของวัดไผ่เงินนะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้ก่อนที่เราจะทำการถ่ายทำเราต้องบอกให้ชัดเจนก่อนนะครับคือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นคดีที่เคยเกิดขึ้นจริงแล้วก็คดีจบไปแล้วนะครับผู้กระทำความผิดเนี่ยก็ได้รับโทษทางกฎหมายไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับทางวัดนะครับซึ่งทางวัดเองเนี่ยเขาก็จัดการเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะสถานที่ที่มันเกิดเหตุเนี่ยใหม่หมดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงไปฟังเรื่องนี้กันเลยครับย้อนกลับไปในเดือนพฤศจิกายนปีพศ 2553
ช่วงนั้นเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจครั้งใหญ่กลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศรู้จักกันในชื่อว่าคดีสุสานทารก 2,002 ศพมีการค้นพบร่างไร้วิญญาณของทารกกว่า 2,002 ร่างถูกซุกซ่อนเอาไว้ในโกดังเก็บศพของวัดแห่งหนึ่งโดยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เริ่มจากสุนัขตัวหนึ่งครับไปได้คาบถุงพลาสติกมาแทะเล่นในตลาดมีชาวบ้านแถวนั้นเกิดความสงสัยว่ามันคือถุงอะไรทำไมถึงมีกลิ่นเหม็นคลุ้งออกมาเขาเลยตัดสินใจเดินตามสุนัขตัวนั้นมาจนถึงโกดังเก็บศพของวัดและสิ่งที่เขาพบก็ทำให้ช็อกจนแทบไม่เชื่อสายตาครับเพราะภายในถุงนั้นคือร่างของทารกที่เสียชีวิตแล้วหลังจากนั้นครับก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบที่โกดังและพบร่างไร้วิญญาณของทารกถูกซ่อนไว้อีกจำนวนมากซึ่งจากการสืบสวนครับก็ทำให้รู้ว่าคนที่นำร่างของทารกนับพันมาเก็บไว้ที่นี่คือสับปเหร่อของวัดที่ไปรับมาจากคลินิกเถื่อนครับซึ่งทางวัดเองครับก็ไม่ได้รู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาก่อนแน่นอนว่าสับปเหร่อและผู้เกี่ยวข้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายและเหตุการณ์นี้ก็กลายเป็นหนึ่งในคดีสะเทือนขวัญที่สุดของไทยในช่วงเวลานั้นจนในเวลาต่อมาครับเรื่องราวนี้ถูกเอามาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์และมาจนถึงทุกวันนี้ครับวัดไผ่เงินก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ลักษณะนั้นเกิดขึ้นอีกเลยโดยผู้คนที่เดินทางมาวัดนี้ครับมักจะมาขอพรกับพระแม่ลักษมีซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงของวัดนั่นเองครับแล้วคุณล่ะครับเคยได้ยินข่าวนี้มาก่อนหรือเปล่าจะไปไหนก่อนนะจะไปไหว้พระแม่ลักษมีก่อนพระแม่รัศมีอยู่ข้างบนใช่ไหมมาขอเรื่องอะไรกันครับส่วนใหญ่ขอเรื่องเงินเรื่องความรักอะไรดังดังมากใช่ไหมที่วัดพระสวดพอดีนะครับโอเคเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นว่าเขาเอาของสีชมพูมาไหว้ครับไม่ว่าจะเป็นแบบพ็อกกี้ดัชมิลเนี่ยไปก่อนใครเพื่อนมาก่อนใครเพื่อนเลยนะครับเขาจะเอาเงินใช่ไหมรูปมือพระแม่รัศมีเอาใส่โทรศัพท์ให้เปิดหน้าเลขบัญชีกระเป๋าเงินหรือกระเป๋าเงินโอเคเราเปิดหน้าบัญชีครับซึ่งเราล็อกอินก่อนครับเราจะเข้าบัญชีของบริษัทเลยนะครับเราจะไม่เข้าบัญชีส่วนตัวนะฮะเนี่ยครับคือทุกวันนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นทางไปศาลากุมาร 2002เนี่ยก็คือจำนวนที่เราเห็นกันในข่าวเนี่ยฮะก็คือจำนวนของเด็กทารกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาก็มาไหว้มาเคารพได้นะครับตอนแรกผมตกใจมีเสียงเด็กไม่ใช่ครับเป็นโรงเรียนอยู่ข้างๆเป็นโรงเรียนฮะใช่ไหมใช่นี่ก็คือทางที่มาเขามีการทำใหม่คนก็มาไหว้ที่นี่กันนะครับแต่จริงๆผมว่าบรรยากาศตรงนี้ดูอึดอัดถ้าตามเรื่องที่เล่าเนี่ยทุกคนก็จะเห็นนะว่ามันคือโซนพื้นที่บริเวณนี้นะฮะก็ตรงพื้นที่นะครับก็ตอนนี้ก็มีคนเอาของมาไหว้อยู่ตามพื้นนะแล้วก็มีไหว้ตรงศาลตรงนู้นด้วยเอาชุดเด็กครับมาไหว้นะครับให้วิญญาณเด็กๆด้วยตรงนี้มีมาไหว้นะครับแล้วเขาก็มีคาถากุมารทอง 2002ให้สำหรับไหว้โดยเฉพาะด้วยฮะช่วยด้านค้าขายโชคลาภให้กุมารทอง 2002เนี่ยช่วยด้านการค้าขายนะเขามีเป็นห้องนะครับสำหรับเก็บของเล่นโดยเฉพาะเลยเนี่ยมีของเล่นเด็กมีรถมอไซค์ครับแล้วก็ข้างในมีรูปปั้นกุมารทองอยู่นะครับและตอนนี้ครับเราอยู่ตำนานที่3ครับที่นี่คือสวนสุขภาพแต้จิ๋วนะครับหรือสวนสวยแต้จิ๋วก็คือเป็นสวนสาธารณะนี่แหละแต่จริงๆแล้วที่นี่ครับในอดีตเป็นหนึ่งในสุสานที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครครับคืออดีตเนี่ยที่นี่เขาพื้นที่ประมาณ150ไร่ครับเป็นสุสานหมดเลยแต่แน่นอนครับนี่คือป่าช้าวัดดอนหรือว่าสุสานวัดดอนในอดีตนะครับคือต้องบอกว่าที่เนี่ยในอดีตเนี่ยเขาเป็นใช้ที่ฝังศพชาวจีนแต้จิ๋วบ้างแล้วก็มีแบบพวก
ศพไร้ญาติแล้วก็คนที่ประสบอุบัติเหตุหรือใช้คำว่าตายโหงนี่แหละฮะมาถูกฝังที่นี่เยอะที่นี่ก็เลยมีตำนานเรื่องเล่าที่แบบน่ากลัวมากแต่ว่าปัจจุบันนี้ครับก็คือตั้งแต่ปี 2539 เนี่ยก็ไม่ได้รับศพใหม่แล้วปัจจุบันเนี่ยก็มีการปรับปรุงพื้นที่ครับให้กลายเป็นแบบสวนสาธารณะแต่แน่นอนครับบางส่วนเนี่ยก็ยังเป็นสุสานอยู่เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนไปฟังเรื่องราวที่นี่กันครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่ามีสถานที่แบบนี้อยู่กลางกรุงเทพเลยนะที่นี่คือสุสานวัดดอนครับหรือว่าสุสานแต้จิ๋วเป็นสุสานชาวจีนนะครับที่สร้างขึ้นในสมัยของรัชกาลที่5ครับคือในยุคนั้นเนี่ยครับถือว่าเป็นสุสานที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลยนะมีร่างไร้วิญญาณถูกนำมาฝังที่นี่นับแสนร่างโดยส่วนใหญ่ครับเป็นชาวจีนแต้จิ๋วจนต่อมาในช่วงหลังเริ่มมีการนำร่างของกลุ่มอื่นๆเข้ามาฝังด้วยไม่ว่าจะเป็นศพไร้ญาติหรือว่าคนตายแบบผิดธรรมชาติก็ต่างมาฝังไว้ที่นี่เนี่ยแหละครับจึงไม่แปลกนะครับที่สุสานแห่งนี้มักจะมีเรื่องเล่ามากมายจนขึ้นชื่อว่าเป็นสุสานที่ผีดุอย่างหนึ่งในเรื่องที่โด่งดังมากๆครับคือตำนานหญิงตายทั้งกลมคือตัวเธอนะครับไปมีความสัมพันธ์กับชายคนหนึ่งที่มีภรรยาอยู่แล้วโดยจุดจบของเรื่องนี้ครับเธอถูกฆ่าตายทั้งที่ยังตั้งท้องอยู่จนอยู่มาวันหนึ่งวิญญาณของเธอเนี่ยก็ได้ไปเข้าฝันพระรูปหนึ่งของวัดดอนและบอกกับท่านว่าศพของเธอถูกเก็บไว้ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งให้ไปเอาร่างของเธอมาให้หน่อยซึ่งพอไปตรวจสอบครับปรากฏว่าเจอร่างของเธออยู่ที่นั่นจริงๆพระท่านเนี่ยก็เลยเอาร่างของเธอมาฝังไว้ที่สุสานแห่งนี้ครับซึ่งเขาว่ากันว่าช่วงกลางดึกเนี่ยเคยมีคนเห็นเธออุ้มลูกอยู่ในป่าช้าแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตาเลยแน่นอนครับว่านี่เป็นเพียงเรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมาเท่านั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันบรรยากาศของที่นี่ไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนสมัยก่อนเลยนะครับถึงแม้ว่าด้านข้างนะครับจะมีสุสานเดิมเนี่ยอยู่เต็มไปหมดแต่โดยรวมครับที่นี่ดูเป็นสวนสาธารณะที่ดูร่มรื่นมากกว่านะครับผู้คนเนี่ยก็มาเดินออกกำลังกายกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าใครอยากหาโลเคชั่นมาลองเดินเล่นแต่ได้บรรยากาศที่แปลกๆเช่นวิ่งอยู่ในถนนที่ร่มรื่นแต่ด้านข้างเป็นสุสานแบบนี้จะลองมาที่นี่ดูก็ได้นะครับทุกคนก็ได้เห็นว่าเราเดินเข้ามาครับก็คือสุสานเลยอะทันทีทันใดครับแต่ก็เป็นสุสานแบบจีนนะฮะที่เราเห็นและในขณะด้านข้างครับก็เป็นที่ออกกำลังกายครับระหว่างออกกำลังกายไปก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศมิติใหม่นะเห็นไหมเขามีการปรับปรุงเนี่ยล้มลื่นนะแบบวิ่งได้ออกกำลังกายได้นี่ครับส่วนสุขภาพที่นี่มีหมดนะครับมีสนามบาสนี่มีเด็กๆก็มาเล่นกันได้นี่ก็คือทางที่คนมาออกกำลังกายเขาจะวิ่งกันนะฮะซึ่งบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับถ้าคุณไม่มองด้านซ้ายแต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะกลางวันมันก็แบบสงบคนเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นผมก็คงไม่วิ่งกลางคืนนะแต่นี่เป็นแล้วแต่เรื่องส่วนบุคคลนะครับบางคนก็อาจจะไม่ได้กลัวอะไรก็ได้แล้วก็เลนนะครับมีการแบ่งอย่างดีมากนะผมชอบมากดูนะนี่ครับคนเดินอยู่ฝั่งนี้คนวิ่งอยู่ฝั่งนี้ก็ไม่เกะกะกันนะครับคนออกกำลังกายก็ทำได้เต็มที่อย่างฝั่งนี้ก็แบบหญ้าขึ้นรกแล้วนะครับก็ปล่อยแล้ว จริงๆตรงนี้เป็นโลเคชั่นแบบถ่ายหนังเท่ๆเลยนะเป็นเหมือนสุสานเก่ามีต้นไม้ขึ้นอะไรเงี้ยนี่ครับในขณะที่ด้านขวาเป็นสุสานด้านซ้ายเป็นสุสานตรงกลางเป็นลู่วิ่งสำหรับวิ่งครับฝั่งนู้นร้องคาราโอเกะเพลงหนึ่งฝั่งตรงข้ามร้องอีกเพลงหนึ่ง แล้วเราก็เป็นสุสานด้วยแล้วอีกคนนึงก็วิ่งไปผมชอบมากเลยเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมก็เข้าไปเดินเล่นมาข้างในถือว่าเป็นสถานที่ที่แบบแปลกตามากแล้วไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าในกรุงเทพมีแบบนี้ด้วยนะคือจริงๆมันเป็นสวนสาธารณะครับที่รอบๆอาจจะเป็นสุสานก็จริงแต่ว่าบรรยากาศดีมากร่มรื่นนะแล้วผมมีถามคนที่นี่ด้วยว่าแบบเฮ้ยที่นี่เป็นยังไงบ้างเลยเขาบอกว่าตอนเช้าสวยมากครับให้ลองมาเนาะถ้าถามว่าตอนกลางคืนน่ากลัวไหมผมก็ถามใช่ไหมพี่เขาบอกว่าเอาจริงๆนะอยู่มา30 ปีไม่เคยเจออะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับบรรยากาศอาจจะดูแปลกที่มันมีสุสานอยู่ร่วมกับสวนสาธารณะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคนที่อยู่ที่นี่เองเขาก็ไม่เคยเจออะไรนะครับเขาก็บอกนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นสถานที่แปลกแห่งหนึ่งในกรุงเทพแต่เอาจริงปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เป็นสุสานแล้วนะครับปัจจุบันเป็นสวนสาธารณะที่ผมชอบมากนะมันมีกิจกรรมให้ทำเยอะดีนะฮะก็ถ้าใครนะครับอยากลองมาเที่ยวนะครับมาเดินเล่นมาออกกำลังกายที่นี่ก็แวะเข้ามาได้ครับก็ช่วยดูแลสถานที่เขาด้วยนะครับไปกันต่อโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดสระเกตนะครับมันมีตำนานหนึ่งครับที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าแร้งวัดสระเกตแล้วก็ประตูผีใช่ไหมอาจจะเคยได้ยิน2ชื่อนี้มานะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าที่มามันคือยังไงแล้วทำไมต้องประตูผี
ไปฟังเรื่องทั้งหมดครับและสถานที่ต่อไปที่เรากำลังจะไปกันวันนี้ครับเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญที่เคยเกิดขึ้นในสมัยของรัชกาลที่ 2ในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับพื้นที่ในเมืองเนี่ยเกิดการระบาดครั้งใหญ่ของอหิวาตกโรคหรือที่คนในสมัยนั้นเรียกกันว่าโรคหามันคือโรคที่คนติดเชื้อแบคทีเรียในทางเดินอาหารทำให้มีอาการท้องร่วงอาเจียนและร่างกายขาดน้ำรุนแรงจนเสียชีวิตซึ่งจุดเริ่มต้นของเชื้อนี้ครับมาจากอินเดียและระบาดเข้ามาที่ปีนังจากนั้นครับเข้าไทยผ่านทางชายฝั่งอันดามันและเข้าสู่สมุทรปราการและมาที่กรุงเทพถ้าถามว่ามันติดกันได้ยังไงมันติดกันจากแหล่งน้ำในชุมชนที่มีการปนเปื้อนของเชื้อครับเพราะว่าคนในสมัยนั้นเนี่ยครับเขาจะขับถ่ายอะไรเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในน้ำนี่แหละซึ่งการระบาดครั้งนี้ครับรุนแรงมากถึงขนาดที่เขาบอกว่าเวลาเพียงแค่2สัปดาห์นะครับมีคนล้มตายไปมากกว่า 30,000 คนเลยนะซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าลักษณะเมืองพระนครในยุคนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นกำแพงเมืองล้อมรอบฮะถ้าคนทั่วไปเสียชีวิตจะต้องนำออกมาทำพิธีศพหรือว่าเผาศพนอกกำแพงเมืองโดยประตูหลักที่เขาใช้ขนศพออกมาครับจะมีชื่อเรียกกันว่าประตูผีครับซึ่งนั่นแหละครับนั่นคือประตูผีที่หลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินมาก่อนก็คืออย่างเช่นผัดไทยประตูผีอะไรแบบเนี้ยมันคือตรงนั้นฮะมันคือประตูที่ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของกำแพงเมืองพอคนใช้ขนศพออกไปจากประตูนี้เยอะเขาก็เลยเรียกกันว่าประตูผีนั่นเองซึ่งศพที่เขาขนออกมาครับจะถูกนำไปไว้ในหลายๆวัดเลยนะเช่นวัดสังเวชวัดบ่อพิษวัดปทุมคงคาและวัดสะเกษจะมีศพอยู่เยอะที่สุดครับเพราะว่าอยู่ใกล้ประตูผีมากที่สุดนั่นเองนะโดยเขาเนี่ยจะเอามาวางรวมกันไว้เพื่อรอเผาแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีจำนวนเยอะมากจริงๆครับทำให้เผายังไงเนี่ยก็เผาไม่ทันจนกลิ่นเนี่ยมันเริ่มคละคลุ้งไปทั่วครับพอฝูงแร้งได้กลิ่นครับมันก็บินมากินซากศพที่เป็นอาหารเรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่าสยดสยองอยู่ไม่น้อยนะซึ่งนี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าแร้งวัดสะเกษที่เราเคยได้ยินกันมานั่นเองนะและถ้าใครมาที่วัดในปัจจุบันครับจะเห็นว่ามีการสร้างรูปปั้นแร้งเอาไว้เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นด้วยนี่เอาจริงๆผมไม่ได้มาวัดภูเขาทองแบบนานมากจำได้ว่าเคยมาประมาณแบบน่าจะมีเกือบ20 ปีได้ที่เคยมาแบบนานแล้วฮะตอนนั้นมาประมาณวันลอยกระทงปะเขามาจุดพลุกันแถวนี้ปะโอเคครับนี่คือทางขึ้น344สเต็ปเขาบอกว่าตีเบาๆเป็นบุญจริงๆนะก็คืออย่าตีแรงนะครับแบบคนต่างชาติเมื่อกี้ไม่ได้เพราะว่ามันดูดิยังสั่นอยู่เลยเบาๆพอทุกคนเบาไปหน่อยโทษทีครับเฮ้ยอีกนิดนึงแรงเฉยเวียนว่ายตายเกิดทำเพื่อเวียนว่ายตายเกิดอุ้ยแค่นี้เองไม่นี่ไม่ก็ไม่เอาจริงที่กรุงเทพไม่ค่อยมีภูเขาเท่าไหร่นะนี่แหละที่จะได้เห็นวิวสูงที่ไม่ใช่ตึกขึ้นมาข้างบนเลยนะก็คนก็จะมาไหว้พระแล้วก็บังเสียงเต็มสีมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ข้างบนนี่ไงทุกคนและนี่คือสิ่งที่เราตามหาในรอบนี้ครับนี่คือแร้งวัดสะเกษและนี่ครับคือแร้งวัดสะเกษที่หลายๆคนนะถามว่าไอ้คำนี้มีที่มาจากอะไรนั่นก็คือเรื่องทั้งหมดที่เราเล่าให้ฟังนะครับนี่เลยเป็นที่มาว่าทำไมที่นี่ถึงมีรูปปั้นนะครับแร้งอยู่ที่นี่ซึ่งไม่ได้มีแค่เดียวนะนี่โอ้ตอนแรกตกใจมากเลยว่ามีคนยืนดูอยู่นี่คือจำลองภาพเหตุการณ์ตอนนั้นจริงๆนะครับคือมีอีแร้งเนี่ยมารุมกินศพนะครับที่แบบเขาจัดการไม่ทันนะฮะก็เลยที่วัดสะเกษก็เลยมีแร้งเนี่ยฮะเยอะมากแต่ปัจจุบันนี้เราจะไม่ค่อยเห็นนะฮะอีแร้งนี่คือผมยังไม่เคยเห็นอีแร้งในกรุงเทพเลยนะอันนี้ถ้าส่วนตัวนะยังไม่เคยเห็นและอย่างที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับว่าประตูที่เคยใช้เคลื่อนย้ายร่างไร้วิญญาณออกจากเมืองไปเนี่ยจะมีชื่อว่าประตูผีซึ่งชื่อของมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะทุกคนคือประตูที่ให้ผีออกไปและไม่กลับเข้ามาอีกเพราะเขาเชื่อกันว่าครับศพเป็นสิ่งที่ไม่มงคลนะเพราะฉะนั้นครับจะไม่มีการเผาศพอยู่ข้างในกำแพงเมืองเว้นแต่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์หรือว่าเจ้านายชั้นสูงนะรวมถึงอีกสาเหตุหนึ่งคือป้องกันกลิ่นและควันและก็ภัยที่อาจจะเกิดจากไฟด้วยนะแล้วทำไมถึงต้องเป็นประตูนี้เนี่ยล่ะเป็นประตูอื่นไม่ได้เหรอจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตมีทางออกอื่
อื่นๆอีกนะครับอยู่ตามแนวกำแพงเพื่อให้คนแต่ละฝั่งของเมืองเนี่ยไม่ต้องเดินอ้อมทางออกทางเดียวนะเพียงแต่ว่าประตูผีเนี่ยเป็นเหมือนกับประตูหลักที่เขาใช้กันมากที่สุดเพราะว่าถ้าเราดูจากแผนที่ครับจะเห็นเลยว่าแนวถนนจากประตูผีเนี่ยจะตรงกับอุโบสถของวัดพระแก้วพอดีโดยพระแก้วมรกตจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกทิศเดียวกับที่ตั้งประตูอยู่ครับและเขาก็เชื่อกันนะครับว่านี่คือการวางผังเมืองที่ตั้งใจให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยเฝ้าประตูเพื่อไม่ให้ผีเนี่ยย้อนกลับมาในเมืองได้นั่นเองฮะแต่ในปัจจุบันครับถามว่าประตูผีอยู่ตรงไหนคำตอบคือไม่มีแล้วนะฮะเพราะว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ครับเขามีการรื้อแนวกำแพงเมืองออกไปฮะและพัฒนาเป็นถนนตามแบบเมืองสมัยใหม่และจุดที่ประตูเคยตั้งอยู่คือแยกสำราญราชครับที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละครับซึ่งก็จะอยู่ใกล้กับวัดสระเกตครับที่เราเพิ่งไปมาเมื่อกี้นี้เลยนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถึงแม้จะไม่มีประตูผีแล้วแต่ที่นี่ครับก็ยังถูกเรียกว่าประตูผีอยู่และแน่นอนครับว่าถึงตัวสถานที่ตัวกำแพงตัวประตูจะไม่อยู่แต่ชื่อก็ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันแล้วคุณล่ะครับเคยได้ยินเรื่องประตูผีมาก่อนหรือเปล่าโอเคครับทุกคนที่สุดท้ายครับอยู่ใกล้ๆกันเลยนะจริงๆนี่ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่ทุกคนมาถ้ามากรุงเทพนะครับมาเที่ยวแถวโซนแบบช่วงเนี้ยทุกคนจะต้องเห็นที่นี่คือเสาชิงช้าครับจริงๆแล้วเสาชิงช้าเนี่ยมันมีสตอรี่เรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับที่น่าสนใจแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อด้วยนะครับถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราพาไปฟังประวัติศาสตร์เรื่องเหล่านี้กันไปและอยู่ไม่ไกลกันนี้นะครับเราจะเจอกับสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานครอีกที่หนึ่งที่สำคัญมากๆครับนั่นคือเสาชิงช้านะครับต้องบอกว่าเสาชิงช้าเนี่ยนะฮะที่เห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยครับไม่ใช่คู่แรกที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับแต่ว่าอันนี้เป็นคู่ที่4แล้วนะเพราะว่าตัวเสาเนี่ยเป็นไม้ทำให้ผุพังไปตามกาลเวลาได้ง่ายครับแต่ถ้าย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นนะครับเสาชิงช้าเนี่ยนะครับคู่แรกถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่8เมษายนพศ2327หรือประมาณ2ปีหลังจากสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ตรงกับสมัยของรัชกาลที่1จุดประสงค์คือเขาสร้างเพื่อเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองรวมถึงใช้ในพิธีที่เรียกว่าตรียมปวายหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าพิธีโลชิงช้านั่นแหละครับเป็นพิธีของพราหมณ์นะครับที่จัดขึ้นเพื่อบูชาพระอิศวรวิธีการคือจะมีพราหมณ์4คนขึ้นไปโลชิงช้าเพื่อคว้าถุงเงินแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในหลายๆปีจะมีพราหมณ์ที่พลัดตกลงมาซึ่งเรื่องนี้ครับยังไม่มีการพบหลักฐานที่บันทึกไว้ชัดเจนนะครับแต่เพียงเป็นความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมาว่าแต่ละคนที่ขึ้นไปโลชิงช้าเขาไม่ได้กังวลเรื่องนี้กันนะครับเพราะเขาถือว่าเป็นพิธีที่ได้บุญใหญ่แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตามแต่ก็จะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีครับซึ่งพิธีนี้ครับจัดต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับจนถึงในสมัยของรัชกาลที่7ก็ถูกยกเลิกไปในที่สุดด้วยเหตุผลก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงและความเสี่ยงที่มักเกิดขึ้นตอนทำพิธีและแน่นอนนะครับว่าชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ก็มักจะมีเรื่องเล่าขานต่อๆกันมาเขาเล่ากันว่าในสมัยก่อนนะครับตอนกลางคืนจะมีคนได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังร้องโห่ร้องเชียร์กันเสียงดังแต่พอออกมาดูก็ไม่เจออะไรครับบางครั้งก็บอกว่าเคยเห็นเงาของคนที่ยืนอยู่ใต้เสาชิงช้าอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลอีกเช่นเคยนะอย่างส่วนตัวครับผมไม่เคยมาที่นี่ตอนกลางคืนแบบจริงๆจังๆนะก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าทุกคนเชื่อหรือไม่นะแต่ทุกคนล่ะครับใครบ้างครับเคยมาเสาชิงช้าตอนกลางคืนได้พบประสบเจอเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าลองเล่าให้ฟังหน่อยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเสาชิงช้านะครับก็เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของกรุงเทพนะครับที่คนมักมาถ่ายรูปถ่ายแบบถ่ายอะไรก็ไม่รู้กันเต็มไปหมดนะแต่แน่นอนครับว่าในอดีตนะครับที่นี่ไม่ได้มีแค่ความสวยงามแต่ว่ามีประวัติศาสตร์ที่เรียกได้ว่าเกี่ยวกับความเชื่อนะครับแล้วก็มีเรื่องน่ากลัวครับที่เคยเกิดขึ้นด้วยนะครับแน่นอนนะว่าที่นี่ก็ยังเป็นสถานที่สำคัญอยู่ดีฮะแล้วก็เราก็ผ่านกันทุกวันนะฮะแต่นี่คือเบื้องหลังอีกด้านหนึ่งอันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนครับแต่นี่คือเสาชิงช้าครับเรียบร้อยนะครับทุกคนและนี่ก็คือ5ตำนานนะครับเบื้องหลังของกรุงเทพมหานครที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยในกรุงเทพเราเนี่ยมันมีเรื่องเล่าหรือมีสตอรี่อย่างนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับในอดีตทั้งบางเรื่องต้องบอกก่อนว่าบางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เขาเล่าลือกันว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้บางเรื่องเนี่ยก็มีจริงตามประวัติศาสตร์เลยจริงๆนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะฮะทุกคนแล้ววันนี้เราก็ต้องลาไปแล้วฮะไว้เจอกันใหม่ครับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเราด้วยฮะเดี๋ยวผมไปหาของกินแล้วผมมาย่านนี้ของกินอร่อยไป